โอเคค่ะพี่ปอวันนี้น้องมินก็รู้สึกตื่นเต้น น้อง มาก วิน ที่ได้มาคุยตรง น้อง นี้ วินชื่ออะไรนะคะ ชื่อเฟิร์นค่ะ อ๋อไม่ใช่พี่มิ้นเหรอคะเหมือนแบบเคยเห็นในไอ อ้าว จี ก็รู้จักอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ยก็แอบเปิดมาดูคนแรกใส่เป็นก ก ระ ระ โป โป ร รง งยาวรองเท้าแดง เป็น เขาแดง แบบเด็กญี่ปุ่นมาเลยอ่ะเฮ้ยชอบคนนี้ก็คุยกับแม่ว่าชอบคนนี้เลยยังไม่ได้แคสเลยนะชอบถึงเวลาหานักแสดง Casting เขาจะมี call ใบ เป็นรูป แคสติ้งคอลแล้วรูปนั้นอ่ะเป็นหน้าฉันเลย มาวันนี้เราจะมานั่งคุยกันพูดคุย ได้สิ ฟิลพอดแคสต์ โอ ครั้ เค งแรก โอเคค่ะพี่ปอวันนี้น้องมินก็รู้สึกตื่นเต้น น้อง มาก วิน ที่ได้มาคุยตรง น้อง นี้ วิน ให้แนะนำตัวก่อน ชื่อโอปอล์กุลวิภางามสุกเกษมศรีค่ะ อายุ 22 ปีค่ะ ในตอนนี้ สวัสดีค่ะชื่อนางสาวเบญจนีวัชราวสุนทาราชื่อเล่นชื่อมินค่ะอายุ24 ปีค่ะ พี่มิ้นกับน้องปอ โอเคน้องปออันนี้ทำอะไรอยู่คะ มารอแคส แคส ใช่มาแคสค่ะ อ๋อนี่เป็นคนแคสให้ โอ้ยโอ้ใช่ค่ะ ชื่ออะไรนะคะ ชื่อเฟิร์นค่ะ อ๋อไม่ใช่พี่มิ้นเหรอคะเหมือนแบบเคยเห็นในไอ อ้าว จี ก็รู้จักอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไมเป็นอย่างนี้ ของฉันตามบัตรประชาชนอะเป็นคนสมุทรปราการ แต่หน้าซอยก็คือกรุงเทพแล้ว ก็เรียกว่าเป็นคนอะไรอะโซนบางนาฮะ อืม ใหญ่ ย่านบางนา ๆอืม หนูว่าก็เป็นคนกรุงเทพเหมือนกันเกิดใน เลย ก อะ รุงเทพเลยแต่ว่าแม่เป็นคนไทยพ่อจะมีแบบจีนแบบนิดนึงมิ้นก็น่าจะมีจีนนิดนึงเหมือนกันเป็นฟิลหมวย อืม หมวย ตัวความรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ ถ้าอนุบาลก็คืออนุบาลปานิยา ตั้งแต่ป .1 ยันป .6 ม .1 ยันม .6 เซนต์โยเซฟบางนาเป็นโรงเรียนหญิงล้วน มหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์วิทยาลัยนวัตกรรมและการแปรรูปทางดิจิทัลค่ะ แล้วคุณได้ไปพูดของมหาลัยอุปนเฮาด้วยนะ ใช่เลยพูด Open House ว่าได้ใช้ความรู้อะไรในการมาทำตรงนี้ เป็นหนึ่งใน3 คนวะที่ขึ้นเป็นพูดอะโห Open House เลยไม่รู้มีใครได้ เห็ เห็ น น นิ ห ย รือ ม เป ปะ ล่า เนี่ยว้า ของมินเรียนอนุบาลเหมือนหลายที่อะคุณมี Harrow กับ St Andrews เฮ้ย แบบย้าย ทำไม ไป ชื่อ มามั มันดู โอ๊ยเรียนจนเงินหมด แล้วก็ป .1 ถึงม .6 อ่ะอยู่โรงเรียนเดิมเหมือนกัน ก็คือสาธิตพัฒนา มหาลัยอยู่ที่มสวอยู่โคไซมสว เด็กโคไซ แต่ เด็กโคไซน่าจะดีทุกคนเด็กโคไซน่าจะดีทุกคน อันนี้จริง first impression ครั้งแรกที่เจอมินเลยก็คือตอนที่มาแคสเรียเลน อืม นี่มาถึงก่อน อืม แล้วก็นั่งรออยู่ข้างบนนั่งรออยู่กับแม่ แล้วก็จะแอบเปิดม่านดูอยู่ตลอดว่าเอ้ยคนต่อไปที่มาคู่เราจะเป็นใครนะเพราะแบบเหมือนพี่พุทธบอกว่าให้อยู่ยาวเพื่อรอเข้าคู่กับทุกคนว่า โอ้ คลิกกับใครอะไรอย่างงี้ คุ้มเลยอ่ะ คุ้มเลย เอาคุ้มเลยวันนั้นอ่ะ ก็แอบเปิดม่านดูคนแรกใส่เป็นกระโปรงยาวรองเท้าแดง เป็น เขาแดง แบบเด็กญี่ปุ่นมาเลยอ่ะ ก็เฮ้ยคุ้นหน้า เพราะว่าเคยส่องไอจี อ้าว ใช่เคยส่องไอจีจริงๆหันไปคุยกับแม่ว่าเฮ้ยแม่คนเนี้ยน้องปอเคยส่องไอจีอ่ะอุ้ยตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นจริงตอนนั้นตื่นเต้นจริงเพราะว่าจำมินได้ แต่ไม่รู้ว่าชื่อมิ้นแค่แบบเห็นตามไอจีช่างภาพอะไรเงี้ย คุ้นๆ ถ่ายช่างภาพบ่อยเฮ้ยชอบคนนี้ก็คุยกับแม่ว่าชอบคนนี้เลยยังไม่ได้แคสเลยนะชอบ ชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สดใสตาคุณรู้ไหมฉันเชื่อ มันพอมันคุ้นหน้าอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเหมือนเคยเห็น แปลว่า ล้ ตอนฉันเข้ามาเธอทำทรงนะ ได้นำทรงแบบ ดึงตึงเลยแบบนั่งเงี้ย โอ้ แบบ โหหล่อชิบหายหล่อเกินคน ตึงโอ้อย่างตึงอ่ะ พอมันคุ้นหน้าแล้วลงมาเล่นด้วยกันมิ้นก็น่ารักแบบ ในตอนที่เจอครั้งแรกคือมิ้นเหมือนในไอจีทุกอย่างแบบและภาพลักษณ์ลักษณะนิสัยอ่ะคือตรงคาแรคเตอร์ ถู คื ก อ ต้องนะ MMINT เลย แต่รู้จักมากขึ้นมิ้นพูดมากมากพูดมากที่สุดในโลกใบนี้แบบว่าคาแรคเตอร์หลุดออกจาก MMINT เลยอะอะไรนะจะยิ้มพูดอะไรนะใครรู้จักมิ้นจริงๆอ่ะมิ้นจะไม่ใช่สาวน่ารักผ้าพับไว้ มิ้นจะแบบห้าวมากห้าวแบบห้าวดองๆเลยอะfirst impression คือเป็นแบบในรูปแต่พอคุยไปนานๆไม่เหมือน เริ่ม ใน ไม่ใช่ รูปไม่ตรงปกค่ะคนนี้ ใช่กองของบอลตอนเดินเข้าไปก็อย่างที่บอกตึงๆแล้วก็แบบสาวผมสั้นก็แบบต้องเล่นคู่คนนี้แน่เลยเพราะว่าคาแรคเตอร์แบบน่าจะไม่ทับลายอ่ะแล้วก็ไปนั่งรอแป๊บนึงแหละเขาก็เรียกว่าให้ลงไปเล่น จริง แต่มีหน้าคนหน้าโอปอเพราะว่าเคยเห็นแบรนด์รองเท้าแบรนด์หนึ่งเป็นสาวผมสั้น
คนมากอ่ะต้องรีบเปิดใหม่แบบ เจอแม่ปุ๊บอุ้ยแอบไปเปิดคนเดียวกันตัวปุ๊กปิ๊กกว่าที่คิด คือวันนี้เข้ามาแคสพอแคสเสร็จแล้วอะพี่ฟุตถามว่ารู้สึกชอบใครทั้งหมดที่แคสมาแล้วฉันตอบว่าชอบคนแรกก็คือแบบมินชอบคนแรก ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่า คือแบบมิน อ่ะถ้าฉันมาเป็นคนที่2เธอชอบฉันปะ ก็จะตอบชอบคนแรก แค่นี้ค่ะทุกคน อ่ะมินก่อนละกันเมื่อกี้ ของมินมีนักเขียนที่เขียนเรียเลนคือพี่วินนี่เป็นนักเขียนเรื่องเรียเลนรู้จักกับพี่อาร์ที่เป็นช่างภาพ แล้วก็แบบว่าเห็นมินใน IG พี่อาร์ก็เลยแบบว่าอยากชวนน้องคนนี้มาแคร์รู้สึกว่าตรงคาแรคเตอร์พี่อาร์ก็เลยแบบมินสนใจไหมอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบลองไปก็ได้ไม่เสียหาย ของปอก็คือพี่คายเล่าว่าตอนที่กำลังหาบทบิวเนี่ยเขาแบบก็จะเวลาหานักแสดง Casting เขา call จะมีใบ เป็นรูป casting call ว่าต้องการเด็กคาแรคเตอร์แบบนี้เท่านี้ตึ๊ด หน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้แล้วรูปนั้นอ่ะเป็นหน้าฉันเลย เออ ตั้งขึ้นมาเป็นหน้าหมดเลย รู้สึกยังไงก่อนแล้วเป็นหน้าเราเลยอ่ะ ดีใจ รู้สึกแบบแปลว่าคาแรคเตอร์มันต้องชัดมากๆ มันถึงแบบสามารถเอาไปวาง casting call ได้ ก็รู้สึกดีใจแล้วพี่ฟุตก็เลยแบบว่าโอเคงั้นถ้าเราวาง casting call เป็นคนเนี้ยเราลองเอาคนนี้มาเลยได้ไหมก็FRT ก็ทักมาแล้วก็ไปแคสแล้วก็ได้ เย้นั่น แค่ครั้งแรกว่าซีรีส์ โน เคยทำมาก่อน เคยแคสแบบ Netflix อะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วก็มีหนังแบบเล็กๆน้อยๆแต่ยังไม่เคยได้เลยคือเราไม่มีประสบการณ์ด้วยแหละแล้วเหมือนแบบคาแรคเตอร์เนี้ยมันวางมาแบบว่าเป็นนิสัยส่วนตัวด้วยเลยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันตรงแบบตรงมากๆแล้วตอนนี้พอเป็นนักแสดงก็แบบพยายามเรียนรู้อะไรหลายอย่างอยู่กับบทใหม่เรื่องเฉดนี่ก็หินอยู่ก็ถือว่า โป๊กเลยอะ ท้าทาย โป๊กอะถ้าเป็นเชิงด้านการทำงานอะรู้สึกว่านักแสดงมีหลายบทบาทต้องทำการบ้านทำความเข้าใจเยอะกว่าการเป็นอินฟูอินฟูคือแบบเป็นตัวของเราเลยใช่ไหมคาแรคเตอร์เราแบบนี้เรารับงานมาแบบนี้เราอยากเซตคาแรคเตอร์เราเป็นยังไงได้เลยแต่พอเป็นนักแสดงมันต้องแบบว่าเบลนไปตามบทที่เราได้พอนักแสดงเราถูกเซตไม่ใช่เราสามารถเซตตัวเองได้ถ้าเทียบสิ่งที่ต่างความเห็นส่วนตัวก็คือนักแสดงต้องจำบทแล้วเป็นสิ่งที่แบบรู้สึกว่ายากที่สุดแล้วเพราะว่าอินฟูสมมติอะเรามีสคริปต์ก็จริงแต่เราสามารถตัดต่อเองได้แบบสวัสดีค่ะเนี่ยก็จะมารีวิวอะไรอย่างเงี้ยได้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเต็มร้อยให้ล้านให้ดูการแต่งตัวมินจะเป็นแบบสาวหวานตะมูตะมิรูปลักษณ์ภายนอกนะ ตัวจริงไม่ตะมูตะมิตัวจริงแบบใจใหญ่มากส่วนแล้วฉันล่ะก็อาจจะตรงข้ามแล้วนอกจากฮาเป้งครับแต่ตัวจริงก็แบบว่าน้องปอว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้น้องปอซึ่งก็ดีนะตลกดีนะมาถึงแบบคือมินแต่งตัวน่ารักมากแต่นิสัยมินแบบอย่างเงี้ยเลยอ่ะจริงๆถ่ายรูปมุมก็คล้ายๆกันแต่แค่แบบพอท่าโพสกับการแต่งตัวมันต่างกันมันเลยดูต่างแต่จริงๆก็มุมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยกินคล้ายๆกันใช่ไหมเที่ยวคล้ายกันกินคล้ายกันเลยแบบว่าเป็นคนกินง่ายปะกินง่ายนี่ก็กินง่ายก็กินทุกอย่างแต่แบบมิ้นท์อะดูจะเป็นคนชอบออกจากบ้านมากกว่านี่นะแต่นี่รู้สึกว่านี่เป็นคนที่แบบแอบติดบ้านบ้างพอรู้สึกเหนื่อยแล้วออกมาทำงานเหนื่อยแล้วขออยู่บ้านบ้างคือบอกแล้วคือโอปอจะเป็นคนที่ไม่ตัดสินคนว่าสมมติถ้าไปกินข้าวร้านนี้ไม่อร่อยก็จะบ่นว่าอันนี้ร้านนี้ไม่ได้เลยไม่อร่อยอย่าไปกินนะแล้วก็จะแบบว่าอาจจะเป็นแค่วันนั้นหรือเมนูนั้นหรือเปล่าคือลองกินเมนูอื่นไหมก็จะมองหลายๆด้านอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบประทับใจเขาไม่เคยเจอคนแบบนี้ ว่าเวลามองก็จะเพิ่งก็จะใช่ร้านนี้ไม่อร่อยไม่กินละไปดีกว่าแล้วจะเป็นคนแบบคอยเบรกสิ่งที่ประทับใจในมันคือรู้สึกว่าพอมินเป็นพี่ที่โตกว่าแล้วมินก็อยู่วงการมานานกว่าแล้วมินสอนอะไรหลายๆอย่างเยอะแบบแสดงอย่างเงี้ยบางทีแบบมินก็คอยสอนเรื่องอ่านบทมินก็สอนแล้วนี่เป็นแบบติดเกรงใจติดไม่กล้าพูดไม่กล้าขออะไรอย่างเงี้ยแล้วมิ้นจะแบบคอยขอให้คอยพูดให้มาเดี๋ยวฉันทำให้นี่แหละเป็นสิ่งที่ประทับใจแบบมีมินแล้วมันแบบสวยขึ้น ได้ออกงานนะไม่โดนของมิ้นอะมิ้นจะแบบมองถึงเหตุผลความเป็นจริงสมมติว่าเรื่องเศร้าเรื่องที่แบบถูกเข้าใจผิดอะไรเงี้ยมันก็จะมองว่าการสื่อสารอะมันเปลี่ยนไปตามผู้ส่งสารมันก็จะเป็นเรื่องปกติมากที่คนพูดต่อๆกันแล้วมันจะเปลี่ยนไปพอคิดแบบนี้แล้วมันเข้าใจโลกมันเข้าใจนี่คือสิ่งปกติอยู่แล้วนี่ก็ไม่ค่อยเศร้าเหมือนกันชีวิตมีความสุขเกินไปจนน่าเศร้าแค่โอปอ
ได้กินของที่อยากกิน เอ อ่ะ อใช่ใช่ ก็ ใช่ แฮปปี้ละ ถูก ใช่ไหม นะ อืม เพราะแบบมีช่วงนึงเคยแบบนั่งคุยกับเพื่อนสนิทคนนึงเวลาแบบเศร้าแล้วเครียดเลยก็แบบมันก็จะทักมาชวนไปหาอะไรกินไหมอะไรเงี้ยแล้วคือแค่ได้กินของอร่อยอ่ะ ใช่ ก็จะหายแล้ว อะไรก็ได้ของกิน ดูออกเลย มีทุกอย่าง มีอยู่แล้ว มิ้น เรื่อง มิ้นจะปรึกษาบ่อยเพราะมิ้นเครียดเรื่องงานบ่อย พอรับฟังมิ้นเสร็จอะก็จะบอกว่าเอ้ยเราลองดูไปก่อน ใช่ อยู่อย่างนั้น จะเบรกอยู่อย่างนั้น ถึงมันจะแย่แค่ไหนลองดูไปก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โอปอลเห็นด้วยอ่ะ อุ้ยสุดอยู่นะ ก็ฟีลแบบสมมติถ้าโอปอลแบบว่ารู้สึกตรงกันโดยที่ไม่เกิดจากไบแอดคอมเมนต์ที่ไม่ใส่โอปอลอ่ะ เราก็จะแบบมาคุยกันจะแบบฟีลเราแก้ยังไงกันดีหรือถ้ารู้สึกแย่แบบนี้อ่ะเราควรคิดยังไงหรือทำยังไงให้มันดีขึ้นดีอะไร ใช่ใช่ใช่ผลงานที่ผ่านมาอ่ะมิ้นก่อนเลย เยอะ คอมเมนต์แบบ MV มินจำไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันนานแล้ว แต่ว่าซีรีส์อ่ะเรื่องแรกคือเรื่องพี่เดียเนยเล่นกับตาบอมแล้วก็เรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่ององศาศูนย์อันนี้เรื่องของค่ายบาบิซาบีแล้วก็มีไปแจมของ Forever You Series เล่นเป็นน้องของครูฮาร์ดพี่เอิร์ธครูฮาร์ดแล้วก็มีเรียเลนแล้วก็จะมีเชด ก็มี MV มีถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ย ใช่เรื่อยเปื่อยโอปอลไม่โฆษณาปะ ไม่มียังไม่เคยได้ แต่มีรูปแอด กลาง ข เล อย ง นะคะ ของแบงค์ขึ้นมา ซีรีส์เรื่องแรกเลยก็คือเรียนเลนของ FRT นี่แหละซึ่งแบบมีโอกาสได้มาแบบเป็นนักแสดงเต็มตัว ก็ตื่นเต้นเพราะว่าก็เคยเป็นความฝันเล็กๆว่าเอ้ยก็อยากลอง อ่ะ เห็นตัวเองในทีวีบ้างนะ อืม อะไรอย่างเงี้ยก็ได้มาลองที่ FRT นะที่ผ่านมาก็คือแบบ MV เขาลาย MV นะเขา สายนาง MV เลยเก็บให้หมด สาย MV อ่ะ ล่าสุดก็มีแบบเพื่อนกี่โมของพี่พลเชษฐ์มีแบบ เพราะ โชว์เวลของอารันแล้วมี ที่เล่นกับ เจมส์ พี่เจมส์ แล้วก็แบบอีกเยอะแยะมากมาย จะมีในอนาคตรอออนด้วยของเรา มี เป็น GL ครั้งแรกแล้วก็เป็น GL ที่แบบว่าปึ้งบทแบบอย่างที่บอกหินเลย ใช่ตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆอ่ะเวลาเราดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเราจะติดภาพจำแบบชายหญิงแล้วก็คิดอย่างนั้นมาตลอดว่าพอเราเข้ามาเป็นนักแสดงยังไงก็ต้องคู่กับผู้ชายแต่แบบกลายว่าบทแรกที่ได้เลยคือหญิงบิวลินบทแรก ก็ ใหม่ ใหม่แล้วก็รู้สึกสนุกนะ ๆ ดูผิดจากที่คาดไว้ นี่เป็นเหมือนกันตอนที่แบบลองเล่นคู่กับผู้หญิงคือครั้งแรกเลยอะแบบแคสคู่กับผู้หญิงครั้งแรกเขารู้สึกว่าพอเป็นผู้หญิงด้วยกันอ่ะมันจะมีฟิลเพื่อนสาวอ่ะมันสนุกนะรู้สึกมันสนุกนี่ว่าภายนอกฉันอ่ะเหมือนหลินวิธีคิด mindset หรือเขาเป็นผู้ใหญ่อ่ะรู้สึกว่าตรงกับโซฟีเขาบางคนก็บอกว่าพี่มินก็ดูเป็นโซฟีอยู่ ส่วนของโอปอบิวไม่ต้องตอบแบบ100%อะ100%โอปอ สุดๆ คือ อะ บิวส่วนบทเอมมี่แตกต่างไหมหรอ เหมือนเสร็จขึ้นมาใหม่ปะ มันเซ็กซ์เพราะว่าเอมมี่จะต้องติดแอค อ่า ติดเท่เลย คือต้องเป็นเหมือนใน IG หรือเวลาเราเล่น TikTok แต่พอสมมติว่ากดจุดแล้วมันก็แบบมันก็กลับเป็นตัวเองแล้วแต่พอเป็นเอมมี่เราต้องอยู่อย่างนั้นไปตลอดในบทเอมมี่หรอรู้สึกว่าเอมมี่เป็นสีแบบแดงแบบเลือดหมูอะไรเงี้ยแบบติดเท่แล้วก็แบบดูเป็นที่ดึงดูดของทุกคนเขาเป็นสาวป๊อปอะเนาะ ป๊อปสุด ตัว อะ เต้งตัวเท่ เพราะว่าแบกกีตาร์โรงเรียนอะ กีตาร์จะท็อปตัวเองอยู่แล้วจะเอาไปด้วย ส่วนถ้าเป็นโอปอลรู้สึกว่าตัวเองเป็นสีแบบสีส้มสีเหลืองอะหรือสีอะไรรู้สึกว่าตัวเองเป็นสี สดใส ส้ม แบบ เหลืองเป็นฟิลสดใส ของมินอะรู้สึกว่าโซฟีเป็นสีเทามินรู้สึกว่าแบบมันเป็นคาแรคเตอร์ที่เข้าถึงยากแบบมาถึงมินอะทำความเข้าใจโซฟียากอยู่พยายามจะเข้าใจว่าคนนี้เขาคิดยังไงเขาแบ็คกราวด์ยังไง รู้สึกว่าแบบเวลาอยู่เฉยๆอะก็เป็นสีขาวปกติแล้วเรียบร้อยแบบเป็นสีขาวดูโตอะไรสุขุมแต่พอกลับบ้านไปอะเป็นสีดำมาที่บ้านอะเป็นมวลดำเลยอะแบบทำให้ต้องดิวปัญหาต้องดิวอะไรจนทำให้โซฟีกลายเป็นคนที่เป็นสีเทา โซฟีดูมีหลายสีมากแล้วตามสถานการณ์ ดูเป็นสีเทาส่วนตัวมินเองคิดว่าน่าจะเป็นสีชมพูแต่ตัวจริงที่เธอบอกฉันก็จะเป็นคนพูดมากแบบสดใสแป้นแรงก็จะเป็นชมพูแต่ถ้าเป็นภายนอกก็จะเป็นชมพูดรพงษ์ยากในส่วนที่ต้องทำการบ้านรู้สึกว่าเรียนเลยนะพอเขาหาเขียนบทให้เหมาะกับเราก็จะเป็นตัวเราที่แบบว่าไม่ต้องทำการบ้านหรือประดิษฐ์อะไรที่แตกต่างจากตัวเราเยอะมากแต่พอเป็นเรื่องเฉดอ่ะก็คือมินกับโอปอล์คิดไปเลย
ใช่ เป็นอีกคน เพราะว่าตอน ไม่ได้เขียนบท วิร์กช็อปอะ จากตัวเรา บางทีเราถูกเตือนว่า อันนี้ยังเป็นบิวอยู่ อันนี้ยังเป็นหลินอยู่ แล้วโดนบ่อยมาก โดนบ่อยจน การ เครียด ต้องเปลี่ยนมาเป็นโซฟีแบบลบภาพจำนี่ก็ต้องลบภาพจำบิวให้ได้ให้เป็นเอ แบบ มี่ ท่าเดินก็โดนแล้วแบบคือยังไม่ได้พูดเลยนะแบบลองเล่นซีนนี้เดินปั๊บไม่ได้ละ อันนี้บิว ใช่อย่างเธอแบบเธอชอบพูดเธอแบบไม่ได้ บิวอ่ะสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับมินนะพูดให้ชัด ใช่เมนเป็นคน โอ้ พูดไม่ชัดพูดลิ้นพัน ใช่แล้วเขาบอกว่าแบบอันเนี้ยมินต้องไปแก้เรื่องนึงเลยนะแบบโซฟีเขาต้องพูดฉะฉานชัดๆแล้วก็เรื่องบทเคมีเลิฟซีน ของเราอะนะ ของเรา ยากเหรอ โมัน นั่นเลยแล้วนี่สงสัยว่ายากเหรอ ก็ถือว่าแบบมันต้องดึงดูดตลอดเวลา มันไม่เหมือนกับบิว มันจะต้องแบบเซ็กแอปเพียวสูงมากโซเฟี ใช่ ย คิดว่าเราจะต้องเดินยังไงให้ดูสง่าไปด้วย แบบคนอื่นต้องอยากหลบให้ฉันเดินอะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวจริงอาจจะไม่มีใครอยากหลบให้เดิน ตอบแทนเลยมิ้นชอบทะเล ใช่ชอบมาก อันนี้ว่ามิ้นเดาไม่ออก เพราะนี่ก็เดาตัวเองไม่ออกเหมือนกันว่าเดาอะไร คิดว่าชอบทะเล เพราะเห็นไปถ่ายรูปที่ทะเล เออ เดินไปง่ายกว่า ใช่มันไปง่ายกว่า คือชอบทะเลแต่ว่าลึกๆอ่ะก็แอบอยากไปภูเขาแต่ยังไม่มีโอกาส อืม ชวนไปได้ไหมไปปีนเขา ชวนไปได้ไหมไปปีนเขา ฉันไม่ค้นพบว่าดีเท่าไหร อย่าอยู่อย่างนั้นอ่ะก็จะปีนให้ได้เลย ปีนเขางั้นเดี๋ยวฉันไปกับเธอได้งั้นเดี๋ยวฉันไปกับเธอได้ฉันขอนั่งรถขึ้นไปเพื่อไปถ่ายรูปข้างบนแล้วเดี๋ยวให้เธอ ปี ปี น น ได้ไหม คืออยากมาก จริงเหรอ แต่ถ้าตอนนี้ก็คือแบบก็ชอบทะเลเพราะยังแบบยังไม่มีโอกาสได้ไปภูเขาแต่น่าไปปีนไปเกาะเต่ามานี่คือก็ดูไม่ได้ค้ำขึ้นหรืออะไรเลยนะ จริงเหรอ เออ คือฉันแบบตากแดดเยอะมากนะ ใช่เห็นถ่ายรูปเยอะมาก แต่ว่า ใช่ ดูไม่ได้ค้ำหรืออะไรเพราะแบบ จริงเหรอ คือถ้านี่ไปทะเลก็คงแบบยับอะ โอ้ ทั้งผิวทั้งหน้า ไม่ได้ ทั้ง เพราะว่าช่วงนี้ฉันลองใช้ตัวนี้ดรพงศ์28 D Smart Whitening Don't Active in Serum ไม่ได้เห็นแบบหน้าขาวอะเพราะว่าตัวนี้เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้า บูสต์ผิวขาว ลดรอยดำจะไม่แบบไปเกาะเต่าที่แบบว่าโหเบิร์นอะทำให้มัน รอย ขาว ดำ บูส ฝ้า ต์ อะไรอย่างงี้ ใช่เพราะว่า ต้องมแน่ พอกลับจากเกาะเต่าอะฉันต้องมาทำงานต่อ แล้วฉันจะทำให้ผิวตัวเองแบบว่ามีรอยดำคำไม่ได้ต้องบูสต์ผิวขาวให้ลดรอยดำเลยฉันใช้ตัวนี้ เกาะเต่าร้อนเหงื่อออกแน่น ใช่ อนใช้ตัวนี้ต่อก็ อุ๊ย ได้เหมือนกัน ตัวนี้เป็น Poreless Blurring Serum อืม เขาเป็นเซรั่มดรพงศ์สูตรสีเขียว เป็นเซรั่มลดผิวมันกระชับรูขุมขน คือหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้แน่นอน เพราะว่าคือยิ่งหน้าร้อนเหงื่อยิ่งออกรูขุมขนกว้างแน่นอน ตัวนี้ดี โอ้ยแต่ว่าเธอผิวกระชับมากอะ เห็นปะล่ะ ผิวแบบ เนียนละเอียด ละเอียดดีอะ ละเอียดกว่าทรายอะไรอย่างนี้เลย อาจจะต้องลองใช้สูตรนี้บ้าง ใช้คู่กันก็ได้ จริงเหรอ แบบแล้วแต่ช่วงนั้นแบบว่ามีปัญหาอะไรเราก็แบบ อืม เลือกใช้ได้เลย เฮ้ยเลิศนะ ขวดน่า แล้ว รัก เรา มาก ก็ จริ ส ง ลับคนละสี อ่ะเราแบ่งกัน เก็บไว้ใช้ ก็จะถ้างั้นเราก็กลับไปใช้คนละขวด ใช่แล้วแบบคือคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าแบบเราไม่ได้สปอนเซอร์ผู้ใจดีคุณดรพงศ์ขนาดนี้ ใช่เพราะจริงๆแล้วอ่ะเราเจอกันตั้งแต่เรียนเลนคือจริงๆเราอ่ะบูสต์กันมาตั้งแต่เรียนเลนแล้วเพื่อมาพร้อมสำหรับเฉดครั้งต่อไป จนแบบตัวใหม่ออกมาก็ยังรักเหมือนเดิม ถูกต้อง ก็ขอบคุณดรพงศ์ด้วยนะคะ ขอบคุณครับ ก็สำหรับใครที่คิดถึงพวกเรา Rearrange ก็สามารถดูย้อนหลังได้แล้วนะคะ ทาง YouTube FRT Entertainment ตอนนี้ก็ลงทุกวันอังคาร2 ทุ่มครึ่งไม่ว่าจะ2 ทุ่มหรือ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังดูได้อยู่เหมือนเดิมเร็วๆนี้ก็ฝากติดตาม Shade GL ของพวกเราด้วย จะได้ไปโชว์หน้าใสๆจากดรพงศ์ ได้ เดี๋ยวไปบูสต์รอ ถูกต้อง ไว้เจอกันนะ